านบัญชีเข้าออกบ่อยเป็นสัญญาณอันตรายงานไม่ต่อเนื่องจริงๆไม่ใช่เรื่องแปลกแต่เป็นสัญญาณอันตรายของธุรกิจเพราะงานบัญชีเป็นงานที่มีความละเอียดสูงต้องถูกและแม่นยำการทำงานเดิมๆอาจทำให้พนักงานเบื่อและอยากจะเปลี่ยนงานยิ่งเจอธุรกิจที่ระบบบัญชีเละเทะเครียดทั้งมีความกดดันสูงอยู่ต่อไม่ไหวพอคนเข้ามาก็ออกบ่อยทำให้เกิดการผิดพลาดข้อมูลและขั้นตอนการทำงานยิ่งไม่ต่อเนื่องถ้าคุณเบื่อปัญหาพนักงานลาออกให้คุณหาผู้เชี่ยวชาญดูแลด้านบัญชีแทนการเลือกใช้บริการเอาท์ซอร์สบัญชีจะทำให้งานคุณไม่สะดุดและเจ้าของไม่จำเป็นต้องแบกรับความเสี่ยงไว้คนเดียวแล้วคุณจะได้มีเวลาไปโฟกัสกับการเติบโตของธุรกิจจะดีกว่าค่ะ